U.S. Marines, Lima Company, 3rd Battalion, 1st Marine Regiment, 1st Marine Division นาวิกโยธินสหรัฐกองร้อยลิมากองพันที่3กรมนาวิกโยธินที่1กองพลนาวิกโยธินที่1เข้าร่วมในการจำลองการตีโฉบฉวยในระหว่างการฝึกยุทธวิธีสนับสนุนการจู่โจม1ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรผู้ฝึกปฏิบัติอาวุธและยุทธวิธี 2-24 Weapons and Tactics Instructor Course ณ หมู่บ้านฝึกการรบ Combat Village ใกล้เมือง Wellton ในรัฐแอริโซนาวันที่ 8 เมษายน 2024 WTI เป็นหลักสูตรระดับสูงเนื้อหาเชิงลึกในด้านยุทธศาสตร์ที่จัดให้มีการฝึกทางยุทธวิธีขั้นสูงเพื่อเสริมสร้างและใช้อาวุธทางอากาศยานและยุทธวิธีขั้นสูง AST-1 คืออีเวนต์การฝึกแบบเผชิญหน้ากันหรือแบบประลองยุทธ Force on Force ซึ่งดำเนินไปในเวลากลางวันโดยเปิดโอกาสให้ผู้เข้ารับการฝึกเป็นผู้ฝึกปฏิบัติอาวุธและยุทธวิธีได้วางแผนบรรยายสรุปหรือทำการชี้แจงและดำเนินการเคลื่อนที่ทางอากาศในระดับกองร้อยเสริมกำลัง Company Reinforced พร้อมทั้งบูรณาการภารกิจหลักทั้ง 6 ประการของหน่วยการบินนาวิกโยธิน CH-53E Super Stallion CH-53K King Stallion เฮลิคอปเตอร์ยักษ์ฝูงบินอากาศยานอาวุธและยุทธวิธีนาวิกโยธิน 1 Marine Aviation Weapons and Tactics Squadron 1 เข้าร่วมในการจำลองการตีโฉบฉวย Lance Corporal Mauricio Arias Rifle Marine Lima Company ทำการออกคำสั่งให้กับ Marines ในการจำลองการตีโฉบฉวย Corporal Cole Thorne ตัวแทนผู้เชี่ยวชาญด้านระบบอาวุธที่ใช้เทคโนโลยี Electro-Optical Corporal Julian Gonzalez Rifle Marine ทำการเคลื่อนที่เข้าหาอาคารของฝ่ายข้าศึก Sergeant Hunter Shippers Rifle Marine ทำการตรวจการอาคารของข้าศึก Lance Corporal Parker Andy Lance Corporal Jamie Shadmeyer Lance Corporal Peyton Rufer Lance Corporal Daniel Silva Infantry Marine ทำการตรึงกำลังรักษาความปลอดภัยหรือจัดกำลังระวังป้องกัน Corporal Eduardo Barrales Infantry Marine ทำการตรวจการพื้นที่ลงจอดของ CH-53E Super Stallion Super Stallion เฮลิคอปเตอร์ขนส่งหนักและเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ขนาดกลาง2เครื่องยนต์4ใบพัด UH-1Y Phenom ได้รับการบรรจุประจำการ Marine Aviation Weapons and Tactics Squadron 1 เข้าร่วมในการจำลองการตีโฉบฉวย Lima Company กองร้อยลิม่าขึ้นประจำบนอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ Super Stallion เพื่อขนส่งกำลังพลและยุทโธปกรณ์หนักกองพันที่3กรมนาวิกโยธินที่1 3/1 คือกองพันทหารราบในกองทัพนาวิกโยธินสหรัฐ United States Marine Corps ซึ่งมีฐานประจำการอยู่ที่แคมป์ฮอร์โนภายในฐานทัพนาวิกโยธินแคมป์เพนเดลตันในรัฐแคลิฟอร์เนียกองพันมีฉายาว่า Thundering Third กองพันที่3สายฟ้าคำรณประกอบด้วยกำลังพลประมาณ 1,200 นายทั้งนาวิกโยธิน Marines และทหารเรือ Sailors อยู่ภายใต้การบังคับการกรมนาวิกโยธินที่1และกองพลนาวิกโยธินที่1 Global War on Terror สงครามต่อต้านการก่อการร้ายทั่วโลกการส่งกำลังพลเข้าวางกำลังครั้งสำคัญเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมคริสตศักราช 2000 เพื่อสนับสนุนปฏิบัติการ Determined Response หลังจากเกิดเหตุการณ์ลอบวางระเบิดเรือรบสหรัฐ USS Cole ที่ท่าเรือเอเดนในเยเมนมีทหารเรือเสียชีวิต 17 นายในเหตุระเบิดดังกล่าวและได้รับบาดเจ็บมากกว่า 35 นาย Operations Iraqi Freedom ปฏิบัติการเสรีภาพอิรักในระหว่างการส่งกำลังพลไปปฏิบัติภารกิจในปี 2002 ร่วมกับหน่วยรบนอกประเทศนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 11 Marine Expeditionary Unit กองพันที่ 3/1 ได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการโจมตีเกาะเฟลาคาไอแลนด์ในประเทศคูเวตเหตุการณ์โจมตีของผู้ก่อการร้ายต่อนาวิกโยธินที่ปราศจากอาวุธในระหว่างดำเนินการฝึกซ้อมบนเกาะซึ่งส่งผลให้นาวิกโยธินเสียชีวิต1 นายคือ Lance Corporal Antonio J. Tony Sled แม้ว่าสงครามอิรักจะยังไม่เริ่มต้นขึ้นจนกระทั่งอีกไม่กี่เดือนต่อมา
ในเดือนมีนาคมของปีถัดไปแต่บางฝ่ายก็ถือว่าสเลดเป็นกำลังพลสหรัฐรายแรกที่เสียชีวิตจากการรบในสงครามครั้งนี้เนื่องจากเขาถูกยิงเสียชีวิตจากการถูกยิงโดยศัตรูในขณะที่กำลังทำการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้นสงครามดังกล่าวในเดือนมกราคม 2003 กองพันที่ 3/1 ได้เคลื่อนย้ายกำลังกลับไปประจำการที่คูเวตอีกครั้งเพื่อสนับสนุนปฏิบัติการเสรีภาพอิรักในเดือนมีนาคมของปีเดียวกันนั้นกองพันได้เข้าร่วมในการรุกรานอิรักในปี 2003 ซึ่งรวมถึงยุทธการ Nasiriyah Battle of Nasiriyah กองพันได้เดินทางกลับสู่แคมป์เพเดลตันในช่วงฤดูร้อนของปี 2003 ต่อมากองพันได้เคลื่อนย้ายกำลังกลับไปยังอิรักอีกครั้งในช่วงกลางปี 2004 และไปตั้งฐานอยู่ใกล้เมืองฟาลูจาในเดือนพฤศจิกายน 2004 พวกเขาเป็นกำลังหลักในระหว่างปฏิบัติการอัลฟัจโดยมีภารกิจปลดปล่อยเมืองฟาลูจาจากกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบก่อนที่การจู่โจมจะเริ่มต้นขึ้นปฏิบัติการนี้เป็นที่รู้จักในชื่อว่าปฏิบัติการ Phantom Fury การรบครั้งนี้ถูกบรรยายในภายหลังว่าเป็นส่วนหนึ่งของการรบในเมืองที่หนักหน่วงที่สุดที่กองกำลังสหรัฐเคยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องนับตั้งแต่ยุทธการเว Battle of Way City ในเวียดนามเมื่อปีคริสตศักราช 1968 กองพันนี้เป็นส่วนหนึ่งของชุดรบกรมผสมที่ 1 Regimental Combat Team 1 RCT-1 มีหน้าที่รับผิดชอบส่วนหนึ่งในการกวาดล้างพื้นที่เขตโจลัน อันเฉาโชรวมถึงพื้นที่อื่นๆนอกจาก RCT-7 กองพันนาวิกโยธินอีก 4 กองพันรวมถึง 1/3 1/8 และ 3/5 และหน่วยต่างๆของกองทัพบกสหรัฐแล้วกองพันที่ 3/1 ก็ได้รับมอบหมายภารกิจในการยึดคืนเมืองฟาลูจาจากความไม่สงบเช่นกันการเคลื่อนย้ายเข้าวางกำลังทางประวัติศาสตร์ครั้งนี้ได้รับการบันทึกไว้อย่างดีและภาพฟุตเทจจากการรบได้ถูกนำไปสร้างเป็นวิดีโอตัดต่อการรบจำนวนมากซึ่งมีอยู่1วิดีโอโดยเฉพาะที่มักจะถูกนำมาเปิดให้นาวิกโยธินที่เพิ่งได้รับการคัดเลือกรับชมเพื่อสร้างแรงจูงใจในการฝึกภาคสนามของหลักสูตรการฝึกขั้นพื้นฐานกองพันได้เคลื่อนย้ายกำลังรบกลับไปยังอิรักอีกครั้งในเดือนกันยายน 2005 และถูกผนวกเข้ากับชุดรบกรมผสมที่ 2 Regimental Combat Team 2 ต่อมาในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2006 ได้ถูกผนวกเข้ากับ Regimental Combat Team 7 ในพื้นที่ทางตะวันตกของอิรักเพื่อดำเนินภารกิจรักษาความปลอดภัยและสร้างเสถียรภาพกองพันเดินทางกลับสู่แคมป์เพนเดลตันในช่วงปลายเดือนมีนาคม 2006 ในวันที่ 10 เมษายน 2007 กองพันที่ 3/1 ได้ถูกส่งกำลังพลไปปฏิบัติภารกิจในฐานะกำลังรบภาคพื้นดินของนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 13 โดยได้รับคำสั่งเข้าสู่ประเทศอิรักเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการ Phantom Thunder ในการปฏิบัติการทางตอนเหนือของเมืองฟาลูจาและคามาร์ในภูมิภาคทอท่าภายในพื้นที่ปฏิบัติการอานาฮามหน่วยรบพิเศษมาซอกซึ่งถูกผนวกเข้ากับ Marine Expeditionary Unit ได้ปฏิบัติภารกิจล่วงหน้าเป็นเวลาหลายวันก่อนที่กองกำลังรบภาคพื้นดินจะเริ่มปฏิบัติการในวันที่ 15 มิถุนายน 2007 พวกเขาได้รับมอบหมายให้จัดตั้งกองกำลังผสมกับฝ่ายพันธมิตร Coalition ในพื้นที่ที่ไม่เคยมีกองกำลังพันธมิตรอยู่เลยนับตั้งแต่การรุกรานในเดือนมีนาคม 2003 กองพันได้เสร็จสิ้นภารกิจในอิรักหลังจากปฏิบัติการมา 90 วันในวันที่ 20 กันยายน 2007 และไม่นานหลังจากนั้นก็ขึ้นเรือประจำกลุ่มจู่โจมทางเรือ Naval Strike Group และออกเดินทางกลับสหรัฐอเมริกาและกลับถึงแคมป์เพนเดลตันในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2007 ในเดือนกรกฎาคม 2008 กองพันที่ 3/1 ได้เคลื่อนย้ายกำลังพลไปปฏิบัติภารกิจในฐานะกองกำลังรบภาคพื้นดินของนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 31 กองพันได้เดินทางกลับสู่แคมป์เพนเดลตันในเดือนมกราคม 2009 ในปี 2006 นิตยสาร Times Magazine ได้ตีพิมพ์บทความเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2005 ซึ่งกลุ่มนาวิกโยธินกองร้อยกิโล Company ของกองพันที่ 3/1 ถูกกล่าวหาว่าได้สังหารพลเรือนชาวอิรักที่ไม่มีอาวุธจำนวน 24 รายในเมืองฮาดิตาเพื่อเป็นการแก้แค้นตอบโต้เหตุการณ์โจมตีด้วยระเบิดแสวงเครื่อง IED ที่ทำให้ Lance Corporal มิเกล เตราซัสเสียชีวิตแถลงการทางการเบื้องต้นของนาวิกโยธินรายงานว่ามีพลเรือนเสียชีวิต 15 รายจากแรงระเบิดของระเบิดแสวงเครื่องและกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบอีก 8 รายถูกสังหารในเวลาต่อมาเมื่อนาวิกโยธินยิงตอบโต้ใส่ผู้โจมตีขบวนยานยนต์อย่างไรก็ตามหลักฐานอื่นที่สื่อมวลชนเปิดเผยออกมากลับขัดแย้งกับคำให้การของฝ่ายนาวิกโยธินซึ่งกระตุ้นให้กองทัพสหรัฐต้องเปิดการสอบสวนเหตุการณ์ดังกล่าว
เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2006 นาวิกโยธิน 8 นายจากกองพันที่ 3/1 ถูกตั้งข้อหาที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าวภายในวันที่ 17 มิถุนายน 2008 จำเลย 6 รายถูกยกฟ้องและจำเลยรายที่ 7 ถูกตัดสินว่าไม่มีความผิดข้อยกเว้นคืออดีตยศ10 โท Staff Sergeant ซึ่งปัจจุบันมียศเป็นพลทหาร Private Frank Wooterich ที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาเดียวคือละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่โดยประมาทเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2012 Wooterich ถูกลดชั้นยศและตัดเงินเดือนแต่รอดพ้นจากโทษจำคุกปฏิบัติการเสรีภาพยั่งยืน Operation Enduring Freedom ในเดือนเมษายน 2010 กองพันที่ 3/1 ได้เคลื่อนย้ายกำลังพลไปประจำการที่จังหวัดเฮลมันด์ประเทศอัฟกานิสถานเพื่อสนับสนุนปฏิบัติการเสรีภาพยั่งยืนกองพันได้ดำเนินการปฏิบัติการรบในเขตกามเซอร์ซึ่งรวมถึงกิจกรรมทางทหารในภูมิภาคโคชเทและซาฟากองพันได้เดินทางกลับสู่แคมป์เพนเดลตันในเดือนพฤศจิกายน 2010 ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาภายใน Operation Inherent Resolve และช่วงทศวรรษ 2010 ในเดือนพฤศจิกายน 2011 ได้ปฏิบัติภารกิจในฐานะกองกำลังรบภาคพื้นดินสำหรับนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 11 และถูกส่งเข้าวางกำลังไปยังภูมิภาคอินโดแปซิฟิกตะวันออกกลางและแอฟริกากองพันเดินทางกลับสู่แคมป์เพนเดลตันในเดือนมิถุนายน 2012 เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2012 กองพันที่ 3/1 ประสบเหตุโศกนาฏกรรมเมื่อทหารเรือเสนารักษ์ประจำการนาวิกโยธิน Hospital Corpsman Third Class Kyler L. Estrada ซึ่งประจำการอยู่กองร้อยอินเดีย Company ถูกยิงเสียชีวิตในระหว่างการฝึกซ้อมยิงกระสุนจริงและการเคลื่อนที่เข้าตีในเวลากลางคืนที่ประเทศจิบูตีในเดือนตุลาคม 2013 กองพันที่ 3/1 ได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการหมุนเวียนกำลังพลตามโครงการหน่วยเคลื่อนย้ายเข้าวางกำลัง The Unit Deployment Program ไปยังแคมป์แฮนสันประเทศญี่ปุ่นกองพันได้เดินทางกลับสู่แคมป์เพนเดลตันในเดือนเมษายน 2014 ในเดือนพฤษภาคม 2015 กองพันที่ 3/1 ได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะกองกำลังรบภาคพื้นดินหรือที่รู้จักในชื่อกองพันยกพลขึ้นบกที่ 3/1 Battalion Landing Team หรือ BLT 3/1 สำหรับหน่วยนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 15 และถูกส่งกำลังพลไปยังภูมิภาคอินโดแปซิฟิกตะวันออกกลางและแอฟริกาเพื่อสนับสนุนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาภายในกองพันได้รับมอบหมายภารกิจในการให้การฝึกรบและคำแนะนำทางยุทธวิธีแก่กองทัพต่างชาติเพื่อเตรียมความพร้อมในการต่อสู้กับกลุ่มรัฐอิสลาม Islamic State กองพันเดินทางกลับสู่แคมป์เพนเดลตันในเดือนธันวาคม 2015 เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2015 กองพันที่ 3/1 ประสบเหตุโศกนาฏกรรมเมื่อเฮลิคอปเตอร์ MV-22 Osprey ลำหนึ่งของพวกเขาประสบเหตุตกในระหว่างกิจกรรมการฝึกซ้อมที่รัฐฮาวายส่งผลให้นาวิกโยธินเสียชีวิต 2 นายในช่วงปลายปี 2016 กองพันที่ 3/1 ได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการหมุนเวียนกำลังพลตามโครงการ The Unit Deployment Program ไปยังฐานทัพแคมป์ฟูจิประเทศญี่ปุ่นกองพันได้เดินทางกลับสู่แคมป์เพนเดลตันในช่วงฤดูใบไม้ผลิของปี 2017 ในเดือนกรกฎาคม 2018 กองพันที่ 3/1 ได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะกองกำลังรบภาคพื้นดินสำหรับนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 13 และถูกส่งไปยังภูมิภาคอินโดแปซิฟิกและตะวันออกกลางกองพันได้เดินทางกลับสู่แคมป์เพนเดลตันในเดือนมีนาคม 2019 ระหว่างเดือนตุลาคม 2020 ถึงเดือนเมษายน 2021 กองพันที่ 3/1 ได้รับมอบหมายให้สังกัดกองกำลังเฉพาะกิจทางอากาศภาคพื้นดินนาวิกโยธินวัตถุประสงค์พิเศษ Special Purpose Marine and Ground Task Force และถูกส่งไปประจำการในภูมิภาคตะวันออกกลางในเดือนมีนาคม 2023 กองพันที่ 3/1 ได้รับมอบหมายให้สังกัดกองกำลังหมุนเวียนนาวิกโยธินดาร์วิน Marine Rotational Force ดาร์วินและถูกส่งไปประจำการที่ประเทศออสเตรเลียและภูมิภาคอินโดแปซิฟิกกองพันได้เดินทางกลับสู่แคมป์เพนเดลตันในเดือนตุลาคม 2023 ในระหว่างการส่งกำลังพลครั้งนี้กองพันที่ 3/1 ประสบเหตุโศกนาฏกรรมซ้ำอีกครั้งเมื่อเฮลิคอปเตอร์แบบ MV-22 Osprey ลำหนึ่งของพวกเขาประสบเหตุตกในระหว่างกิจกรรมการฝึกซ้อมส่งผลให้นาวิกโยธินเสียชีวิต 3 นาย U.S. Marine Corps Video by Corporal Tyler M. Rapp Photo by Lance Corporal Maureen Moore เรียบเรียงและแปลโดย Wannalee Hunter
a lot of dudes out there. I'm counting 1, 2, 3, 4. Do you see them? Look at me! Yeah. Yeah, you're dead. Let's let them get in. Yeah. I'm gonna stay here on the wood pallet. You keep pushing. Right. Hey, Harry, you have isolation on the left building. Yeah. And actually making it through the compound. Great. Yep. Hey. If you guys have isolation set, start pushing the fight. Hey, let's go. Come here. Hey, get your push. Keep isolating right. Watch out. Watch out. Go. Skipper! Go! Friendly's broad! One actual, this is 3 actual. We're entering Charlie 5. You have friendlies in Charlie 7. Send it! Hey, we're taking shots from the mosque. Shots from the mosque. Before you guys move, wait. Yes, we're gonna put a support by fire here on the right, and you guys will be able to good to push into the next. Into the mosque? No, into Charlie 2 and 3. Move. Take building? Yes. We're taking shots from what looks like a buddy fair. From the right side, right there, that long line of storage containers. Hey, they're pushing up to the mosque! On left to right building. He's gone now. One team isolated Bravo from Charlie, and then the other takes the market, followed suit. Push up, go inside. Push. Go. Hey, who's up there? Hey, you guys got it. Just keep pushing through. We'll hold here. Go, Andy! Here, so we can start pushing to that compound. Deep! Oh, unless I'm seeing shit. Give me one guy holding security, everybody else inside. Follow their path. Ready? Go. Hold. Go. Come. Next. Here's the next guy.
Towers on the right side. Hey, Bravo 4, second deck, it's the back side. Perry wants you to wrap around and go support him. Hey, on the left, Carlos! Carlos! Hey, got an AK! Point in the direction! Right there! Give me a range! Are they in that center building, Stova? They just made entry for friendlies did? Left to right. Copy. Hey. Yo! Roger. I got you. He's staying right here. Rifles up, rifles up. Are you guys the furthest forward element? AP. Yep. Is that our LZ right in front of us? Chippers? Yeah. Tower to your right. Alright. One lonely cactus to your front with like the 4 different things coming out. Hey, who's the far I'm left? trying to push ups to cover that. Hey, friendly's moving right now. Further, about 50 meters forward, you're on the LZ. Rally point is what? What is the rally point? Echo 1, southwest. Yeah, we're on it. We're already there. Already there, Lima 6. To the right of Echo 6 as you look at it.